بسم الله بسم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh อันดับแรกนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ฟาวซียานานะครับอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อเป็นบารอกัตให้กับมัจลิสแห่งนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمذوا أنفسكم ولا تنابذوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم السلام عليكم ซาดุกัลลอฮุนะซีมที่จบไปแล้วนั้นเป็นการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยท่านอาจารย์ฟาวซียานานะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ภักดีมาแอนะครับให้โอวาทกับเยาวชนอัลลุลกุรอานที่มาร่วมทดสอบการท่องจำอัลกุรอานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika Muhammad adna ilal haq wa ila siratal mustaqim. Ayyuhal ikhwatul izza, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับ تصرفنا بالشيخ الدكتور سيد المؤاتي والدكتور عيسى وإخواننا من تايلاند เรียนท่านนายกสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานประเทศไทยเรียนท่านอาจารย์เรืองฤทธิ์เกตเลขาอุปนายกในฐานะผู้อุปถัมภ์สมาคมฮาฟิซอัลกุรอานท่านฟาวซีเยนาท่านอิหมัมตอเฮรมูฮัมหมัดเยงอดีตกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครท่านผู้มีเกียรติบรรดาอาจารย์ที่มาร่วมกันคัดเลือกฮาฟิซกันในวันนี้ทุกท่านก่อนอื่นขอเรียนกับทุกท่านสั้นๆว่ายินดีอย่างยิ่งนะครับที่ศูนย์พัฒนาทรัพยากรมุสลิมเขตหนองจอกได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการทดสอบนักท่องจำอัลกุรอานซึ่งจะเป็นการทดสอบเพื่อที่จะได้ไปสู่การคัดเลือกของงานฮาลาลบางกอกที่จัดขึ้นโดยยาติมทีวีมูลนิธิศรัทธาชนซึ่งถือว่าผมไม่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะได้สนับสนุนและส่งเสริมในเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นงานที่โดยความรู้สึกส่วนตัวว่าผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสที่จะได้มีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนให้เยาวชนของเราหรือให้พี่น้องมุสลิมของเราได้มาสนใจแล้วก็ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการที่จะได้ท่องจำอัลกุรอานเพราะถือว่ามันเป็นเกียรติสูงส่งอย่างยิ่งในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเคยมองนักเรียนฮาฟิซนะครับเรียนบอกกันตรงๆว่าผมเคยมองว่าการเรียนฮาฟิซเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเอาลูกหลานเข้ามามุ่งอยู่กับเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยแล้วต่อไปข้างหน้าเขาจะทำอย่างไรเคยคิดนะครับบอกตรงๆว่าเคยคิดเรื่องนี้แต่หลังจากได้สัมผัสกับกระบวนการเรียนการสอนฮาฟิซโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ได้เข้าไปผ่านการเรียนมาแล้วและได้จบมาแล้วหรือกำลังเรียนก็ตามผมเพิ่งมีความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากกับชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะยิ่งชีวิตของพี่น้องมุสลิมเพราะว่าคนที่ท่องจำอัลกุรอานหรือเอาอัลกุรอานซึ่งเป็นกะลามุลลอฮ์เนี่ยเอามาอยู่ในหัวอกหัวใจของเขาแล้วก็อยู่ในเรือนร่างของเขานั่นเท่ากับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รักษาแล้วก็ได้เป็นผู้ที่ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการที่จะได้ใช้อัลกุรอานให้เป็นนูตแก่ตัวเขาแล้วก็แก่พี่น้องมุสลิมเพราะฉะนั้นจากที่ผมเคยคิดว่ามันไม่น่าจะคิดแบบยังไม่ได้ลึกซึ้งนะก็นึกว่าไม่น่าจะต้องมาสนับสนุนอะไรในเรื่องราวต่างๆนี้แต่ว่าพอสัมผัสไปจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพอสำรวจแล้วก็ได้วิเคราะห์โดยอาศัยจากนักวิเคราะห์โดยไม่ใช่ผมอย่างเดียวอาศัยจากนักวิเคราะห์จากทั่วโลกจากคนที่มีความรู้แล้วเนี่ยจะพบว่า
การเรียนการท่องจำอัลกุรอานเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของคนเราอย่างมากมายในเชิงของการจะเป็นทำให้สมองเขาเนี่ยได้เป็นสมองที่สามารถที่จะรับรู้รองรับสิ่งที่จะได้รับรู้หรือว่าในสิ่งที่เขาจะเรียนต่อมากมายจึงทำให้หลายประเทศที่เขากำหนดเลยว่าอย่างในมาเลเซียก็ดีในอียิปต์ก็ดีนักเรียนที่จะเรียนแพทย์เนี่ยต้องเรียนอัลกุรอานต้องท่องจำอัลกุรอานด้วยเพราะก็ถือว่าคนที่ท่องจำกุรอานเนี่ยสมองของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะรองรับในสิ่งที่จะเปิดกว้างในการที่จะรับรู้และจะได้จำอะไรอีกมากมายเพราะการเรียนแพทย์เนี่ยในอียิปต์ถือว่าเป็นวิชาได้ตกวิชาหนึ่งนะถ้าใครสอบวิชาแพทย์ตามหลักการถูกต้องสอบผ่านหมดแต่ถ้าวิชาท่องจำอัลกุรอานตกก็ถือว่าตกด้วยเพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกับการเรียนหรือเป็นสำคัญกับชีวิตมุสลิมมากผมจึงมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะต้องได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของการท่องจำอัลกุรอานพี่น้องเคยจำหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้เป็นหะดีษสั้นๆซึ่งมันมีความหมายมากคนเราที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยถ้าโดยหลักการในทัศนะของอัลลอฮ์หรือหลักการในทัศนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่ท่านรอซูลจะยืนยันว่าเป็นคนดีในโลกนี้ในผืนแผ่นดินนี้เนี่ยดูเหมือนกับจะไม่กี่ประเภทที่จะยืนยันไว้ชัดเจนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคอยรุกุมมันตะอัลละมัลกุรอานวะอัลละมะฮูนบีบอกคนที่ดีที่สุดในหมู่สู่เจ้าก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นคนหนึ่งที่ถูกบัญญัติไว้โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเป็นคนดีเราอาจจะมีทำอย่างอื่นก็ดูเหมือนกับว่าที่ท่านจะยืนยันไว้บัญญัติไว้อย่างก็เรียนกุรอานและสอนกุรอานเนี่ยดูเหมือนอย่างไม่พบนอกจากมีอีกหะดีษหนึ่งว่านบีบอกคอยรุกุมคอยรุลิอะห์ลิกุมวะอะนะคอยรุลิอะห์ลีท่านทั้งหลายต้องเป็นคนดีนะต้องเป็นคนดีก็คือคนดีกับครอบครัวของสู่เจ้าวะอะนะคอยรุลิอะห์ลีแล้วก็ข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นคนดีกับครอบครัวดูเหมือนกับจะเป็นเรื่อง2-3 เรื่องนี้เท่านั้นแหละที่นบียืนยันว่าเป็นคนดีมันคนที่จะดีก็คือคนดีในโลกนี้ก็คือคนที่เรียนกุรอานแล้วก็สอนกุรอานที่นบียืนยันไว้นะคนอื่นอาจจะดีแต่ว่าไม่รู้จะดียังไงก็ตามแต่ว่าที่นบียืนยันไว้นะคือเนี่ยแล้วก็ดีกับครอบครัวคนที่จะเรียกว่าดีกับครอบครัวนั่นก็หมายถึงว่าครอบครัวก็ต้องอยู่ในกรอบของศาสนาถูกไหมนั่นก็คือถ้ายิ่งเรามีครอบครัวเราให้ครอบครัวเราได้อ่านกุรอานได้ท่องจำอัลกุรอานรัศมีหรือนูรมันก็จะเกิดขึ้นในบ้านใดที่ไม่มีการอ่านกุรอานก็เราก็ทราบกันดีว่ามันจะเหมือนกับเป็นการปิดประตูแห่งรอห์มัตทั้งหลายเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมดีใจนะฮะผมดีใจที่มีโอกาสได้มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆกับสมาคมตาฟิซอัลกุรอานหรือสมาคมท่องจำอัลกุรอานที่ท่านอาจารย์อับดุลฮามิดได้เริ่มแล้วก็ได้ทำหน้าที่มาจนกระทั่งเกือบจะเป็นรูปเป็นร่างอยู่แล้วเกือบจะเป็นร่างที่จับต้องได้ในเรื่องของอาคารก็ดีซึ่งได้รับอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์เรืองฤทธิ์เกตเลขาได้อุทิศที่ดินมอบที่ดินให้กับสมาคมเพื่อเป็นการสร้างอาคารที่ถาวรสำหรับเป็นศูนย์กลางในการที่จะเป็นทำหน้าที่ทั้งสอนทั้งเป็นศูนย์กลางในการที่จะได้เป็นรวบรวมนักฮาฟิซหรือโรงเรียนที่อยู่ในแนวของตาฟิซอัลกุรอานมาเพื่อที่จะจัดให้เข้าระบบให้ได้มีโอกาสได้ทัดเทียมกับสมาคมหรือองค์กรที่ต่างประเทศซึ่งตอนนี้ต่างประเทศเขาสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มากของเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ดูเหมือนกับว่าท่านอาจารย์อับดุลฮามิดและคณะที่จัดตั้งขึ้นนี้ก็ดูเหมือนกับเป็น
เป็นแห่งแรกก็แล้วกันในประเทศไทยซึ่งการท่องจำอัลกุรอานก็มีอยู่แล้วมาก่อนแต่ว่าการที่จะจัดให้เข้าสู่ระบบเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่อาจารย์ฮามิดทำอยู่นี้ก็ถือว่าผมเท่าที่ผมรู้มาก็น่าจะเป็นแห่งแรกนะครับของประเทศไทยและอินชาอัลลอฮ์โดยความสามารถและศักยภาพและความตั้งใจจริงของอาจารย์อับดุลฮามิดและก็คณะกรรมการที่มีใจที่จะทำเรื่องนี้ก็หวังว่ากิจการต่างๆของสมาคมตาฟิซอัลกุรอานเนี่ยจะเป็นสมาคมที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับต่างประเทศแล้วก็จะทำให้กลับมาเป็นผลสะท้อนให้มีการเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้พวกเราได้สนใจสนับสนุนในกิจการต่างๆเหล่านี้กันมากยิ่งขึ้นไปอินชาอัลลอฮ์ผมหวังว่าการที่เราทำในสิ่งที่เป็นอัลลอฮ์ต้องการอัลลอฮ์พอใจผมว่ามันไม่มีอะไรที่จะเหนือไปกับกิจการที่เราทำกันอยู่นี้นะครับเพราะงั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณบรรดาคณาจารย์แล้วก็พี่น้องที่ให้การสนับสนุนในกิจการต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมถือว่าเราเป็นหน้าที่ที่จะต้องได้มาช่วยกันทำอย่างไรที่จะให้กะลามุลลอฮ์เนี่ยได้เป็นกะลามที่เป็นสิ่งที่สถิตอยู่ในหัวใจของพี่น้องมุสลิมกันตลอดไปแล้วก็ให้เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นไปพี่น้องถ้าอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมว่าถ้าเอาตามหลักการกันจริงๆเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าโอเคบ้านเรายังไม่ค่อยได้ตระหนักกันในเรื่องนี้พี่น้องรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางแนวทางไว้ส่วนหนึ่งหลักการอันหนึ่งของการที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นอิหม่ามได้เนี่ยท่านเลือกจากประการหนึ่งท่านเลือกจากคนที่ถ้าสมมุติว่ามีคนที่จะต้องได้เป็นกันหลายๆคนเนี่ยท่านจะดูว่าหนึ่งใครที่ท่องจำอัลกุรอานมากกว่ากันจะต่างกับบ้านเราคนที่จะได้เป็นอิหมัมหรือเป็นผู้นำก็คือใครที่จะมีคะแนนเสียงมากกว่ากันก็จะได้เป็นไปแต่ว่าถ้ารอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะดูว่าใครที่ท่องจำอัลกุรอานมากกว่ากันถ้ามองดูแล้วมันเท่ากันท่านก็จะดูว่าเอาแล้วใครท่องจำหะดีษมากกว่ากันเอาเกิดว่ามันเท่ากันอีกท่านก็จะดูว่าจะวัดถึงหัวใจแห่งการเสียสละหรือการอิหม่านโดยว่าใครที่อพยพไปกับนบีหรืออพยพไปมะดีนะห์ก่อนใครก็จะถือว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่สมควรยิ่งที่จะได้เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การท่องจำอัลกุรอานมันก็จึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องได้ทำกันเพราะว่านี่คือการส่งเสริมนี่คือสุนนะห์หรือแบบฉบับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมไว้เพราะฉะนั้นผมเห็นเด็กหลายคนที่ดูแล้วอายุไม่มากเท่าไหร่แต่เขาบอกนี่จบ30ยุทธแล้วพวกนี้จบนี่นะซึ่งมันทำให้มีความรู้สึกว่าแล้วเราล่ะจะทำยังไงโอเคเราอาจจะณปัจจุบันนี้น่าจะมีศักยภาพไม่เท่ากันแต่ว่าเราก็ทำเรื่องของการท่องจำเองไม่ได้เราก็ช่วยกันสนับสนุนที่จะให้กิจการอันนี้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปครับผมคิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะได้เริ่มทำหน้าที่เพื่อให้กิจการต่างๆเหล่านี้เป็นไปตามเป้าหมายและเป็นวัตถุประสงค์ของการจัดการในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับก็ขอต้อนรับพี่น้องอีกท่านหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าให้ผมได้มีส่วนเล็กๆน้อยๆกับเรื่องของการสนับสนุนของโครงการท่องจำอัลกุรอานด้วยก็แล้วกันนะครับครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องโดยพร้อมเพรียงกันนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ญะซากัลลอฮุค็อยรันครับขอบคุณท่านอาจารย์ภักดีมะแอนะครับที่มาให้โอวาทกับพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับท่านและก็ครอบครัวนะครับที่สนับสนุนในการกิจการการทดสอบ
การท่องจำกุรอานนะครับในวันนี้ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อับดุลฮามิด ดาราฉายนะครับนายกสมาคมฮาฟิซกุรอานนะครับมาชี้แจงนะครับการขั้นตอนลำดับนะครับในการทดสอบในแต่ละรุ่นนะครับที่จะมีการทดสอบขึ้นหลังจากนี้นะครับขอเชิญนะครับคนที่3นะครับเด็กชายอับดุลฮากีมมั่นคงนะครับเชิญครับคนต่อไปนะครับคนที่4เตรียมตัวเลยครับالسؤال الأول اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. السؤال الثاني اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. حسبك. السؤال الثاني، اقرأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ครับจบลงไปแล้วนะครับเด็กชายบุญฮากีมั่นคงนะครับขอเชิญสุรฮานอาลีนะครับเชิญครับคนต่อไปสุรฮานคนที่8นะครับต่อไปคนเตรียมตัวเลยครับสะอาดพันสะอาดนะครับสุรฮาน Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. السؤال الأول اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن فالآن باشروهن تبغون وابتغوا فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تعتدوها تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. حسبك. السؤال الثاني من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ورسوله ثم يدريه الموت فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. حسبك. السؤال الأخير اقرأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. اقرأ. نريد معي وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
إن الذين كفروا ينفقون أموال يصدوا عن إن الذين كفروا ينفقون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله يصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون ليميز الله إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها في سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضهم على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون حسبك صدق الله العظيم คนต่อไปคนสุดท้ายครับ ซานุซีกาซอ ซานุซีกาซอครับกรรมการให้คะแนนไม่ถูกเลยนะครับ السؤال الأول اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس اقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون حسبك السؤال الثاني اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها اقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة
يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. حسبك. السؤال الأخير، اقرأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فأوفوا الكيل. إني أخاف عليكم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. حسبك. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ครับก็เดี๋ยวพักเครื่องนะครับละหมาดมักริบร่วมกันนะครับแล้วก็มาทดสอบใน30ยุทธนะครับก็มีประมาณ9ท่านด้วยกันนะครับก็มีมุอาดมีจุ้ยนะครับบุคลิสซาอิมฟาอิดวาลิดไนโนนิสอะฮัมัดชาริฟรอมิส9ท่านนะครับก็ให้เตรียมตัวละหมาดมักริบนะครับต่อไปครับขอเชิญนายวาลิดนะครับจิเมฆนะครับเชิญครับลำดับที่5นะครับAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السؤال الأول اقرأ من قول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. حسبك. السؤال الثاني اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يهدي من يشاء ولكن الله يزكي من يشاء والله عزيز حكيم ولكن الله يهدي من يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لهم ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يؤتون إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. حسبك. السؤال الأخير اقرأ من قوله تعالى คนต่อไปนะครับท่านที่7นะครับนายอะฮัมมัดเยนานะครับตัวแทนจากสถาบันปอนอฮาฟิซกุรอานข้อง1นะครับตั้งแต่ยุคที่1ถึง30นะครับ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد جينا. السؤال الأول اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة
والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. السؤال الثاني اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. السؤال الثالث اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة
ذلك هو الخسران المبين. السؤال الرابع اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهده به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. السؤال الأخير اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاك حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بارك السلام الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. راميد นะครับคนสุดท้ายนะครับรอมิดสุขประเสริฐนะครับเชิญครับالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. السؤال الأول اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تخفوا ما في لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. حسبك. السؤال الثاني اقرأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريئكم إني أرى ما لا ترون. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. السؤال الثالث اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ورسوله والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ويقطعون ما أمر الله ورسوله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون ويقطعون ما أمر الله وما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. حسبك. السؤال الرابع اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد صرفنا للناس فيها ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا
وما منع الناس أن يؤمنوا إلا من إذ جاءهم الهدى وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحدوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. حسبك. السؤال الأخير اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. قالوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا عسى ربنا أن يدخلنا خيرا منها أن يبدلنا خيرا منها عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. حسبك. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Masya Allah, tabarakallah นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์การทดสอบการท่องจำอัลกุรอานการคัดเลือกโซนกรุงเทพมหานครและภาคกลางนะครับก็สิ้นสุดด้วยกับความดีงามนะครับหันไปดูคะแนน30ยุทธถือว่าเกินสิ่งที่เราหวังไว้ก็คือต่ำสุดมากกว่า70คะแนนนั่นหมายความว่าภาษาชาวบ้านเรียกก็ไม่ขี้เหร่นะแล้วมีเกิน90เกือบ5คนน่ะแต่เราจะเอาไป3คนแต่คะแนนมันเกิน90ทำไง เพราะว่าคือผมไม่ได้ห่วงอะไรผมห่วงเวลาที่ฮาลาลบางกอกเพราะว่ามันมี2ประเภทมี10ยุทธด้วยแล้วก็มี30ด้วย
แล้วเราไปได้จากภาคเหนือมา30นะ2 คนตอนนี้ถ้าที่นี่เอาไป5มันเป็น7ถ้าเอามาจากใต้อีก3เป็น10ปุ๊บถ้าวันนี้เราบอกเกิน90เราเอาไปหมดถ้าเกิดทางใต้เกิน90 10 คนเรายุ่งเลยนะเราจะตอบเขาไม่ได้เพราะเขาดูไลฟ์สดแล้วกลับไปดูเทปเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตกรรมการว่าเราขอ3 คนนะแต่คนที่เกิน90เราเก็บไว้แล้วถ้าเรามีอะไรหรือที่เราต้องการมากๆก็คือสถานียตีมทีวีเนี่ยเช้าวันเสาร์เราอยากจะไปโรงเรียนท่านแล้วก็ไปคุยกับครูไปเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็เอาเด็กของท่านเนี่ยหรือครูพาเด็กมาออกรายการสดเนี่ยที่คือเชื่อมกันระหว่างสถานียตีมทีวีกับมูลนิธิก็ผลการทดสอบนะครับประเภท10 ชุดรอบคัดเลือกเพื่อที่จะนำไปสู่รอบตัดสินงานฮาลาลบางกอกนะครับก็ผลออกมาดังนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนักเรียนทั้ง3 คนที่ได้คะแนนขออนุญาตเชิญท่านอุปนายกนะครับท่านจันเรืองฤทธิ์เกษเลขาอันนี้เป็นรางวัลเพื่อที่จะไปซื้ออาหารบำรุงนะครับเตรียมตัวที่จะเข้าสู่รอบตัดสินนะรางวัลผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดในการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็คือเด็กชายอับดุลฮากิมมั่นคงวันไหนชื่ออยู่ไหนนะใบไหนชื่อมันมีโรงเรียนอยู่นี่ครับสัมภาษณ์เลยมาสัมภาษณ์เลยนะครับขอใบในชื่ออีกใบอยู่ไหนในซองอับดุลฮากิมมั่นคงจากอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานครนะไม่มีถ้วยรางวัลลำดับที่1รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ก็คือได้ที่2นะครับนายซานูซีกาซอจากสถาบันตะฟีซุลกุรอานของ1เชิญครับมอบครับสุราษฎร์รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก็คือที่3นะครับนายซุรฮานอาลีจากมัสยิดฮาดีอยุธยาก็ฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณท่านอุปนายกท่านจันเรืองฤทธิ์เกษเลขานะครับรางวัลประเภท30 ยุทธเชิญนักเรียนครับยืนนี้ก่อนกันแหละจะถ่ายรูปเชิญดร.ไซยิดฟาดัลتسليم الهدية أنت باسمي أنا رئيس جمعية รางวัลผู้ที่ทำการทดสอบและได้คะแนนสูงสุดนะครับก็คือในประเภท30 ยุทธได้ 98.75 ทั้งหมด9 คนนะครับรางวัลที่1เมื่อกี้ตอน10 ยุทธนะครับที่1ก็ได้ 98.5 มาชาอัลลอฮ์คะแนนสูงมากผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับก็คือนายอาฮมัดแยนาจากปะเนาะฮาฟิซคลอง1ปทุมธานีเชิญครับพรุ่งนี้จะไปอินโดนีเซียไปดูไบด้วยไปทุกที่เลยอินชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เชิญคนมอบไม่ผิดรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับได้คะแนน 92.25 นายรอมิสสุขประเสริฐจากหัวหมากวิทยานุสรณ์กรุงเทพมหานครเด็กชายมั้งครับเด็กชายเชิญครับได้ 92.25 และรางวัลลำดับที่3นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นายวลิดเจเมกจากดารุนอันซอรฉะเชิงเซาวันนี้ได้คำถามคนเดียวเลยเนี่ย ตอบจนไม่ให้ตอบแล้วอะ
ดอกเตอร์ภาษาไทยเขาบอกว่าสลามลำเอียง3 คนนู้นยังไม่ได้3 คนให้3 คนนู้น3 คนนู้นอันนั้นแบ่งกันได้นู้น3 คนไปให้ดอกเตอร์สุดท้ายนะเดี๋ยวเราให้ดอกเตอร์ให้นัสซิฮัตหรือมีอะไรที่จะบอกถึงมุซาบะกอนะครับและอินชาอัลลอฮ์เขาจะช่วยเราในการทดสอบในงานฮาลาลบางกอกด้วยนะครับเชิญครับ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد يعني ففي تايلاند نسعد هذه الروح في بلاد العرب ربما من يريد أن يقيم حفلا كهذه يعني يجد صعوبة فأنتم في نعمة وصيتي لطلاب القرآن وحفظة القرآن هي فعل سيدنا موسى عليه السلام مع الخضر ليس الأصل أن يكون الأستاذ أعلى درجة من الطالب سيدنا موسى عليه السلام رسول من أولي العزم وذهب إلى أستاذ هو ولي أو رجل صالح هو الخضر عليه السلام لكن أول أمر نتعلمه من سيدنا موسى التواضع للأستاذ أو للشيخ سيدنا موسى رسول وهذا عبد صالح الرسول يتواضع للعبد الصالح ويتكلم معه هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا يعني الأستاذ يتكلم أجان بوك خنيب أجان دون خندن لان دون خنا ميداي يعني هل أتبعك أنت تسير خلف الأستاذ أجان مي كبو خن أو كبو هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا هذا أول شيء مرياد أدب الطالب مع الأستاذ الأمر الثاني من نصيحتي لطالب العلم أو طالب القرآن تأمل ماذا يقول سيدنا موسى عليه السلام الأستاذ يقول له إنك لن تستطيع معي صبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับท่านดร.ผมสรุปสั้นๆอย่างนี้ว่าให้เราทุกคนเนี่ยตออัตกับครูเหมือนกับที่นบีคิเดสกับนบีมูซาในซูเราะห์กาฟีถ้าจะประสบความสำเร็จต้องใช้คำว่าซอบิรอเราจะอดทนไม่เถียงและไม่ต้องบอกว่าครูผมทำได้ในประมาณเนี่ยนะไปดูศึกษาในซูเราะห์กาฟีระหว่างนบีคิเดสกับนบีอะไรนบีมูซาแล้วเราจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นครูเนี่ยเขารู้ว่าเราจะเป็นยังไงเราอย่าบอกว่าเรารู้มากกว่าครูนะครับเรื่องที่1ก็คือต่ออัดเรื่องที่2ในความภาคภูมิใจก็คือให้เราทุกคนจงชุกรขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราอยู่ในดินแดนประเทศที่ไม่ใช่ประเทศที่ปกครองโดยระบอบอิสลามก็ตามแต่เรามีอิสลามและประเทศของเราก็คือเรามีองค์อัครศาสนูปถัมภกในหลวงรัชกาลที่9ท่านให้สิทธิเสรีภาพแล้วก็ในหลวงองค์ปัจจุบันท่านก็เป็นผู้ที่อะไรครับพระองค์เป็นผู้ที่ให้สิทธิเสรีภาพกับเราในประเทศอาหรับจัดงานแบบนี้ไม่ได้รวมตัวแบบนี้ไม่ได้และประเทศของเขาเองก็บอกว่าอียิปต์ก็ไม่ใช่เมืองที่เป็นมุสลิมมาก่อนแต่ด้วยกับการที่รอซูลุลลอฮ์ส่งซอฮาบะห์ไปทำงานศาสนาและดะอ์วะห์อิสลามจึงไปถึงประเทศอียิปต์นะครับเมื่อไปถึงอียิปต์คนอียิปต์โชคดีที่เป็นคนตอบรับแล้วก็อะไรครับศึกษาอัลกุรอานและเป็นคนที่ท่องจำกุรอานจึงเป็นประเทศหนึ่งในโลกที่คนของเขามีนักอ่านและนักท่องจำมากอันดับต้นๆของโลกนะครับก็ฝากและเตือนพวกเราว่าอยากให้เราทุกคนนั้นจงฉวยโอกาสตรงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องจำและจงทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็เขาขอบคุณพวกเราและเน้นย้ำก็คือว่าจงเป็นลูกศิษย์ที่เชื่อฟังและต่ออัดครูبسم الله